สำหรับท่านใดที่ไปรับการตรวจสุขภาพนะคะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการแปลผลการตรวจสุขภาพการแปลผลเลือดทำยังไงค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับคนทั่วไปนะคะที่ไปรับการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะหมอก็เลยจะเลือกผลเลือดหลักๆแล้วก็ผลการตรวจที่ควรจะตรวจว่าจะมีการแปลผลยังไงบ้างค่ะสำหรับผลเลือดตัวแรกนะคะที่หมอจะแนะนำตรวจในผู้ป่วยทุกรายค่ะก็คือ CBC นะคะ Complete Blood Count ตัวนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่ะโดยตัวที่เราจะดูหลักๆนะคะตอนแรกเวลาเราจะดูผลเลือดค่ะค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะอันนี้คือค่าที่คนไข้ตรวจได้ค่ะค่าที่อยู่ในวงเล็บตรงขวามือนะคะอันนี้เป็นค่าปกตินะคะเวลาเราดูก็จะสามารถดูเทียบได้เลยแต่ว่าจากตัวหนังสือที่เยอะมากนะคะดังนั้นวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าแต่ละผลเลือดแต่ละการตรวจเนี่ยค่ะตัวไหนที่จะเป็นตัวเด่นๆที่คุณหมอจะใช้ดูเป็นหลักๆนะคะอย่างตัวแรกอันนี้นะคะความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่ะเราก็จะดูทั้งหมด3กลุ่มนะคะก็คือดูเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดค่ะโดยเม็ดเลือดแดงเราจะดูตัวนี้นะคะฮีมาโตคิดแล้วก็ตัวฮีโมโกลบินเป็นหลักค่ะโดยทั่วไปนะคะถ้าเกิดผู้ชายค่ะฮีมาโตคิดก็อย่างน้อยควรจะถึงสัก 39-40% นะคะผู้หญิงก็ควรจะอย่างน้อย 36% ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือค่าความเข้มข้นเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติดังนั้นแปลผลก็คือคนไข้ไม่มีโลหิตจางนะคะตัวที่2ก็คือตัวเม็ดเลือดขาวค่ะเม็ดเลือดขาวค่าปกติเนี่ย 4-10 เวลาภาษาหมอพูดหมอจะพูดเป็น 4,000 ถึง 10,000 นะคะซึ่งเม็ดเลือดขาวในรายนี้ก็คือ 4,000 กว่าๆนะคะ 4,500 ประมาณนี้นะคะโดยทั่วไปค่ะถ้าเกิดเม็ดเลือดขาวต่ำเราก็จะสงสัยเป็นในการติดเชื้อบางอย่างเช่นติดเชื้อไวรัสนะคะถ้าเม็ดเลือดขาวสูงสมมติคนไข้มาด้วยไข้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมอจะดูว่ามีการติดเชื้อเนี่ยคิดว่าเป็นไวรัสหรือเป็นแบคทีเรียเราจะดูตัวนี้เป็นหลักนะคะก็คือถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไวรัสก็มีหลายอย่างเช่นไวรัสเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดใหญ่แบบนี้นะคะถ้าเม็ดเลือดขาวเริ่มสูงเช่นสูงเกิน 10,000 นะคะเจาะเลือดมาแล้ว 12,000 13,000 อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนึกถึงในแนวที่ว่าอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียมากกว่าเชื้อไวรัสนะคะอันนี้คือในสมมุติคนไข้มาด้วยเรื่องไข้นะคะแต่ถ้าเกิดมาตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีโดยทั่วไปค่าเม็ดเลือดขาวก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติประมาณนี้ค่ะส่วนพวกตัว WBC differential อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเม็ดเลือดขาวนะคะหมายถึงว่าในจำนวนเม็ดเลือดขาว 4,000 กว่าตัวเนี่ยค่ะเราจะมาดูอีกทีนึงนะคะว่าเปอร์เซ็นต์แบบไหนเท่าไหร่นะคะจะมีการแปลผลในรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นถ้าเกิดมีเม็ดเลือดขาวบางตัวสูงเกินค่าปกติหรือมีเม็ดเลือดขาวบางตัวที่ไม่ควรจะมีแล้วมีขึ้นมาในผลเลือดอย่างเงี้ยค่ะหมอก็จะต้องแปลผลแล้วก็อาจจะส่งตรวจเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นการที่จะต้องไปดูในรายละเอียดแต่ละอย่างแล้วนะคะอันนี้หมอจะขอไม่ได้พูดถึงนะคะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มตัวเพทเลตนะคะก็คือเกล็ดเลือดค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ถ้าเกิดมีปกติอันนี้ก็คือคนทั่วไปนะคะคนปกติค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่เนี่ยค่ะตามค่าปกติก็สัก 150,000 ถึง 400,000 ประมาณนี้นะคะผู้ป่วยรายนี้ก็มี 200,000 นะคะอันนี้ก็ปกติดีค่ะถ้าเกิดเกล็ดเลือดเริ่มต่ำๆอันนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าอาจจะมีเรื่องของติดเชื้อไวรัสค่ะบางช่วงอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำได้นะคะรวมทั้งติดเชื้อแบคทีเรียบางอย่างที่แบบรุนแรงมากๆนะคะเกล็ดเลือดก็ต่ำได้ค่ะหรือว่าเกล็ดเลือดต่ำในคนไข้ที่เป็นโรคของตัวเกล็ดเลือดเองได้ค่ะมีปัญหาโรคตับได้ก็จะมีค่อนข้างหลายอย่างนะคะคุณหมอก็จะต้องมาถ้าเกิดค่าเกล็ดเลือดไม่อยู่ในเกณฑ์หรือค่าเลือดไม่อยู่ในเกณฑ์ค่ะเราก็จะไม่ได้แปลผลตัวเดียวนะคะก็จะไม่ใช่ว่าเกล็ดเลือดต่ำแล้วเราแปลผลเฉพาะเกล็ดเลือดค่ะคุณหมอก็จะต้องดูภาพรวมนะคะเกล็ดเลือดต่ำร่วมกับเม็ดเลือดขาวหรือมีเม็ดเลือดแดงตัวไหนต่ำด้วยไหมคนไข้มาด้วยอาการลักษณะไหนเราถึงจะค่อยแปลผลให้อีกทีนึงค่ะโดยถ้าเกิดเกล็ดเลือดต่ำก็จะพบว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการมีเลือดออกง่ายกว่าปกตินะคะอันนี้ก็จะเป็น3ซีรีส์นะคะสำหรับเรื่องของการดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะก็คือดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดในเรื่องของเม็ดเลือดแดงนะคะเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดค่ะ
อันต่อไปนะคะก็คือการดูค่าการทำงานของไตนะคะค่าการทำงานของไตส่วนใหญ่แล้วหมอก็จะแนะนำดู2ตัวคู่กันนะคะก็คือ BUN ค่ะ Blood Urea Nitrogen นะคะค่าปกติก็ตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวครีเอตินีนนะคะตัวนี้จะเป็นค่าการทำงานของไตค่ะค่าปกติก็จะอยู่ในวงเล็บนะคะอันนี้แล้วแต่ผลเลือดของแต่ละที่นะคะห้องแลบของแต่ละที่อะค่ะเขาวงเล็บมาให้เท่าไหร่ถ้าเกิดอยู่ในค่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยน่ามีปัญหานะคะเวลาแปลผลครีเอตินีนค่ะเราจะแปลคู่กับ GFR เสมอนะคะเราก็จะมาดูข้างล่างค่ะโดยคนไทยนะคะก็จะเป็น eGFR ที่เป็น non African American นะคะก็จะดูค่านี้ค่ะ88นะคะโดยค่า88เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดไปดูตามนิยามของไตเรื้อรังค่ะคือไม่ถึง90นะคะไม่ถึง90เนี่ยบางทีผลเลือดผลการแปลของคอมพิวเตอร์ของสูตรห้องแลบอะค่ะบางที่เขาจะแปลผลอัตโนมัติให้เลยนะคะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังระยะที่1ซึ่งที่จริงแล้วท่านอาจจะยังไม่ได้เป็นไตเรื้อรังก็ได้นะคะอันนี้คนก็จะตกใจกันมากนะคะวิธีการก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าถ้าเกิดตัว GFR ของท่านนะคะเกิน60นะคะจะต้องไปดูอย่างอื่นค่ะจะต้องไปเดี๋ยวต้องไปดูปัสสาวะนะคะต้องไปดูว่าเกลือแร่ปกติไหมนะคะถ้าเกิดปกติก็ไม่ได้เป็นไตเรื้อรังนะคะอันนี้เป็นตามที่เครื่องคอมพิวเตอร์เขาแปลงมาให้อัตโนมัติค่ะถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของการแปลผลค่าครีเอตินีนการแปลผลว่าท่านเป็นโรคไตหรือเปล่าสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะโดยวิดีโอที่หมอแนะนำก็คือไตระยะไหนแปลผลอย่างไรแล้วก็ไตระยะไหน3ข้อที่มักเข้าใจผิดนะคะหมอคิดว่า2วิดีโอนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านตกอยู่ในตัวค่า eGFR ที่มีคนแปลผลให้นะคะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังค่ะหมอคิดว่าวิดีโอ2วิดีโอนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ค่อนข้างจะมากนะคะเพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะเวลามาตรวจเวลามาหาหมอก็ส่งปรึกษาด้วยเป็นไตเรื้อรังแล้วก็พอคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้ความสบายใจกลับไปนะคะก็บอกไปว่าไม่ได้เป็นค่ะดังนั้นหมอก็แนะนำว่าก็อยากให้ไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะผลเลือดตัวต่อไปนะคะก็คือตัวผลน้ำตาลค่ะโดยน้ำตาลนะคะก็แนะนำว่าควรจะงดอาหารอย่างน้อย8ชั่วโมงค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเจาะน้ำตาลมาแล้วนะคะไม่เกิน126อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเจาะน้ำตาลมาแล้วไม่เกิน100นะคะอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือผลเลือดไขมันนะคะไขมันในเส้นเลือดจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวค่ะตามนี้นะคะคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็ LDL ค่ะโดยผลเลือดไขมันค่าปกติจะอยู่ขวามือเช่นกันนะคะผลเลือดไขมันค่ะตัวถามว่าตัวไหนสำคัญที่จริงสำคัญทั้งหมดนะคะคอเลสเตอรอลนะคะค่าปกติไม่ควรเกิน200ค่ะไตรกลีเซอไรด์ก็ค่าปกติไม่ควรเกิน150อย่างนี้นะคะแล้วก็เทียบดูค่ะว่าของตัวเองมีค่าไขมันเกินหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมีไขมันเกินค่ะก็ควรจะต้องไปงดอาหารก่อนนะคะหรือว่าจะมีบางภาวะที่คุณหมอก็อาจจะแนะนำให้ยาไขมันเลยตั้งแต่แรกค่ะอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็บางคนไม่ได้ตรวจให้นะคะก็คือผลตรวจปัสสาวะค่ะจำเป็นจะต้องตรวจทุกปีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านมีบางอย่างผิดปกติค่ะแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยพอเจ็บป่วยไม่สบายช่วงไหนหมอตรวจปัสสาวะขึ้นมานะคะตกใจกันว่าอ้าวมีผิดปกติแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก็จะไม่รู้นะคะว่าผิดปกติมาตั้งนานหรือยังก็ต้องมาหากันว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่งที่จริงอาจจะมีมาตั้งนานแล้วค่ะในปัสสาวะนะคะตัวหลักๆเลยสำหรับถ้าเกิดคนไข้มาตรวจร่างกายค่ะหมอก็จะดูโปรตีนนะคะดูโปรตีนก่อนว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไหมอย่างผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็เนกาทีฟนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือดูกลูโคสค่ะคนไข้บางคนนะคะเป็นเบาหวานจนระดับน้ำตาลเกินค่าปกตินะคะจนไตไม่สามารถจะดูดกับน้ำตาลได้ทั้งหมดนะคะก็จะมีกลูโคสหลุดมาในปัสสาวะค่ะอีกตัวหนึ่งก็จะดูตัวเม็ดเลือดขาวนะคะถ้าเม็ดเลือดขาวก็ไม่ควรเกิน 3-5 เซลล์แบบนี้นะคะอันนี้0-1ก็ปกติเม็ดเลือดแดงค่ะเม็ดเลือดแดงก็ไม่ควรจะเกินเนี่ยค่ะ2เซลล์อย่างนี้นะคะอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะก็อันนี้ก็เป็นการตรวจภาพรวมของปัสสาวะนะคะ
และนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับการแปลผลเลือดแล้วก็การแปลผลปัสสาวะในการตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจบางอย่างที่หมอก็ยังแนะนำให้ควรจะต้องตรวจเป็นประจำทุกปีนะคะอย่างเช่นการตรวจผลเลือดดูค่าการทำงานของตับการเอ็กซเรย์ปอดอย่างนี้เป็นต้นนะคะการตรวจสุขภาพร่างกายอย่างเป็นประจำนะคะมีประโยชน์ค่ะแต่ว่าหลังจากการตรวจแล้วนะคะหมอก็ยังแนะนำให้คุณหมอเป็นคนแปลผลให้นะคะก็ยังไม่ได้แนะนำให้คนไข้แปลผลเองนะคะอันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะได้เอกสารมานะคะแล้วก็เขาแปลผลกันยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นการเหมือนกับเรียนรู้เบื้องต้นนะคะว่าประมาณนี้ค่ะแต่ในรายละเอียดก็ยังจำเป็นจะต้องให้คุณหมอเป็นคนแนะนำอยู่ดีนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอได้จัดทำไว้ในเพลย์ลิสต์แล้วนะคะแยกหมวดหมู่ให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ไตคนไข้เบาหวานคนไข้ความดันนะคะท่านใดที่ยังเข้าเพลย์ลิสต์ไม่เป็นนะคะก็วิธีเข้าก็จะเข้าไปในช anel นี้ก่อนนะคะก็คือช anel ของหมอไตให้คำตอบนะคะแล้วก็กดจะมีตรงนี้เขียนไว้นะคะเพลย์ลิสต์ก็เข้าไปเลยค่ะหลังจากนั้นก็จะมีหมวดหมู่ของความรู้แยกในกลุ่มผู้ป่วยต่างๆให้ดูนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ